ครับผมก็อยู่ที่ตลาดสังกะสีนะครับ วันนี้มาที่ร้านนี้นะครับประจำเลยครับเดี๋ยวดีครับมาแล้วเป็นบรรยากาศตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับก็เครื่องเสียงนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับเครื่องเสียงแนวรถยนต์นะครับครับชุดนี้ 35,000 ครับคือดอกอะไรบ้างดอก12 นิ้วครับ180คือได้ทั้งชุดนี้เลยใช่ไหมครับทั้งชุดเลยครับเป็นไม้อัดอ๋อราคาเท่าไหร่นะ35,000ครับ35,000ครบชุดพร้อมสวิตชิ่งเลยนะครับอ๋อนี่คือชุดนี้เลยใช่ไหมใช่ครับใช่ครับด้านหน้าด้วยใช่ครับเนี่ยครับ